ผู้ชมทุกท่านด้วยครับสำหรับวันนี้อยู่กับผมนายแจ็คคนเดิมอยู่กับช่องJMM Channel นะครับเดี๋ยวเข้าไปเติมน้ำมันก่อนตอนนี้อยู่ที่นะมุกดาหารเอาลงดิไม่ลงเหรอฮะเปียกไหม300ครับเดี๋ยวนะครับโอเคครับใช้โฟมแรงสิวก็กลับมาเร็วอยากหายขาดจากวงจรสิวเปลี่ยนมาใช้มีเวียมมันขาดบอกให้ติดไม่ติดไงไม่อยู่หรอกเบรกวงจรสิวให้หน้าใสซื้อใหม่ไหมฮะวันนี้ต้องเดินมาซื้อเสื้อกันฝนให้ใหม่ให้แม่บ้านนะครับเพราะว่าตัวเก่ามันขาดเพราะว่าบรรยากาศเย็นเปิดปลอยฝนตกพายุเข้าพอดีโดนวันอาทิตย์พอดีครับผมโอเคนะก็ลุยกันเรื่อยจะไปเล่นน้ำกันนะครับและตอนนี้อยู่ที่ปตท.บ้านคำมหวนจังหวัดมุกดาหารนะครับขณะนี้เวลาตี2กับอีก41นาทีครับผมไปเดินทางกันด้วยไปทางเขาค้อนะครับวันนี้น่าจะถึงตอนเช้าๆนั่นแหละเนาะก็จะแวะกันอีกทีอยู่ที่ปตท.พนทองนะประมาณ100 กิโลเมตรประมาณ110นี่แหละประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเดินทางก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปที่ปตท.พนทองเลยครับโอเคดูไว้นะมันไม่ได้ห่างออกจากกันไงมันเข่าหนีบอกพ่นตอมาแล้วแบบนี้เนาะพ่นทีเดี๋ยวแล้วออกก็ได้เดี๋ยวแล้วครับออกก็ได้ถ้าอีกหน้าพวกนี้มันหักใส่เลยเหรอมันหักใส่พอดีเลยป่ะครับครับมันหักกันตั้งนานหรอป่ะครับเนี่ยแม่นครับมาเห็นได้มาฟ้ามาเห็นน้ำเลยเนี่ยฟ้าต้องลงอ่ะต้องลง100ครับเห็นไหมลงดิมีกระเป๋าไงแล้วมันขึ้นรถไป2 ขีด3แล้วหรอว่าขี่ช้ามาไงเลยเนี่ยไม่ได้เอานั่นมาไม่ได้ซื้อสเปรย์ฉีดโซ่ ม
นะคุณนี่โอเคครับเดี๋ยวตัวไปกันต่อนะเสร็จยังใช่ไหมมองยังไม่เปียก มันยังคนเกียงดิ โอเคเตรียมของเสร็จแล้วรถเต็มแล้วที่ชุมแพนี่ผมก็เติมน้ำมันอีก300 บาทนะ300 บาทพอดีเต็มเลยว่ะเป๊ะเลยมือเปียก